สัตว์ใช่ไหมสัตว์กับสีคือสีเนี่ยมันเป็นแบบประเภทชนิดหนึ่งสัตว์ก็อีกประเภทหนึ่งคือถ้าบอกว่าสีเป็นทุกอย่างเนี่ยมันก็แบบมันก็กว้างไปใช่มันจะดูกว้างไปเราก็มีสีผิวสัตว์ก็มีสีนั้นแมวสีส้มหมาสีดำผมรู้สึกว่ามันมองไปก็มีแต่สีมันควบคุมทุกอย่างหมาสีดำสัตว์สีพี่เก่งช่วยผมด้วยผมไม่เคยอันนี้พี่เก่งเลยนะมันไม่เกี่ยวกับที่ถามพวกนี้แม่กูกำลังคิดอยู่ว่า คนเราควรจะมีสัตว์สีหรือเปล่าสัตว์สีตั้งแต่ศีรษะแล้วพี่อ่ะคือสีมันกูจะคิดเองมันได้ไหมมันก็ได้แต่สำหรับผมแค่ว่าถ้ามองถึงเรื่องประเภทอ่ะที่การเชื่อมกันเนี่ยมันดูกว้างไปหน่อยหมาที่บ้านสีอะไรไม่รู้เพื่อนบอกหมาสีแม่มึงอ่ะก็คือหมาสีแม่มึงเหรอใช่คือถามว่าหมาสีแม่มึง